ตอนนี้มินกำลังจะบินกลับไทยแล้วนะคะเก้าอี้เต็มเลยกักตัว14 วันออกจากห้องไม่ได้เลยบรรยากาศจะประมาณนี้สเปรย์แบบไม่เกรงใจสเปรย์แล้วเราสามารถอยู่กับเพื่อนได้ไหมเราอยู่กับแฟนได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะนี่คืออาหารกลางวันเหรอคะใช่ค่ะอาหารกลางวันพิเศษค่ะตอนนี้มินกำลังจะบินกลับไทยแล้วนะคะก็บินกลับกับสายการบิน Qatar Airways เหมือนเดิมนะเอกสารสำหรับการกลับไทย 1. พาสปอร์ต 2. ตั๋วเครื่องบินนะคะ 3. จะมีสิ่งที่เรียกว่า COE Certificate of Entry นะเป็นเอกสารขอกลับประเทศโดยการขอเนี่ยก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ระยะเวลาทำการนะคะก็จะระหว่าง 1-15 วันนอกจากนี้ก็ต้องมีเอกสารที่เรียกว่าการจอง ASQ นะคะคือใบจองที่พักในการกักตัวหลังจากกลับมาที่ไทยซึ่งณปัจจุบันที่มินจับไปนะคะก็จะต้องใช้เวลากักตัวทั้งหมด14 วันค่ะต้องกรอกแบบฟอร์มซึ่งเอาไว้ยื่นที่สนามบินไทยนะคะให้ดาวน์โหลดแอป Thai Plus เพื่อทำการสแกน QR Code ที่สนามบินค่ะแล้วพอบินไปถึงปุ๊บมินก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มินกลับในสถานการณ์นี้เหมือนกันนะคะเราจะรู้ไปด้วยกันค่ะมาถึงไทยแล้วเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวกำลังจะเดินออกไปเอากระเป๋าเมื่อกี้คุยกับน้องลูกเรือบอกว่าก็จะมี process คล้ายๆเดิมการแบบนั่งตรวจเอกสารแล้วก็ขาออกไปก็จะเป็นเหมือนช่องล็อกๆไว้ให้เดินเพื่อไม่ให้เราออกไปเองได้ต้องมีแบบโรงแรมมารับหรือก็เป็น state quarantine อย่างนั้นนะคะนี่เก้าอี้เต็มเลยออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะของโมเวนพิกนะคะก็จะนัดรับที่ประตู 10 นะคะเดินออกมาก็จะมีคนชูป้ายโมเวนพิกที่นี่เขาจะประสานกับโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นคนตรวจโควิดให้เรา3 ครั้งตลอดช่วงการกักตัว14 วันแบบออกจากห้องไม่ได้เลยบรรยากาศจะประมาณนี้การหน่วยเราเรียบร้อยนะคะเขาจะจัดการสเปรย์กระเป๋าทั้งหมดนะคะสเปรย์ทุกอย่างสเปรย์แบบไม่เกรงใจสเปรย์นะคะขออนุญาตสเปรย์มือนะคะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะนี่คือการเดินทางแบบ New Normal ที่แท้จริงเลยนะคะนะคะใช้เวลาประมาณ40 นาทีนะคะก็จะถึงโรงแรม Movenpick DDMS Wellness ค่ะอันนี้เราเดินไปไหนคะอ๋อโอเคก็มีที่วางอาหารแน่เลยตรงนี้เข้ามาดูให้ก่อนค่ะได้ค่ะนี่ห้องนะคะมินจะได้เจอหน้าใครอีกทีหนึ่งตอนไหนอะคะตอนเช็คเอาท์เลยค่ะแล้วก็ตอนตรวจโควิดของคุณมิ้นจะเป็นวันพรุ่งนี้อะค่ะแล้วก็ตัวเมนูของคุณมิ้นเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเหงาแน่เลยโทรลงไปคุยเล่นกับฟอนต์ได้ไหมคะเนี่ยได้ค่ะมีพนักงาน24 ชั่วโมงอันนี้จะเป็นซัพพลีเมนต์จากทางโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะโอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะบายบายค่ะเหลือมิ้นคนเดียว14 วันในห้องนี้เดี๋ยวขอพักก่อนแล้วจะรีวิวห้องให้ดูนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากค่ะนี่คืออาหารกลางวันเหรอคะใช่ค่ะอาหารกลางวันพิเศษค่ะตอนแรกที่ขอเราปรับตัวมาอยู่ไหนอะชอบอะอาหารมื้อแรกมาแล้วนะคะเสิร์ฟมาในภาชนะแบบใช้แล้วทิ้งจะได้ไม่ต้องแบบเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีเพื่อนเคยมาพักโมเวนพิกแล้วเขาบอกว่าอาหารอร่อยเราก็เลยตามมานี่แหละค่ะอาห
ให้ดูก่อนที่จะมีสลัดนะคะ มีปลา อันเนี้ยเอาจริงกินดีอยู่ที่บ้านเยอะเพราะว่าแม่เป็นคนไม่ทำอาหารนะคะโหแซวแม่เขาจะมีถุงอันนี้มาให้เราทิ้งทุกอย่างไว้ในนี้แล้วก็ไปทิ้งไว้หน้าห้องเพื่อเขาจะได้เก็บไปในแต่ละวันนะคะอาหารสุขภาพจำเข้าใช้คำว่าเพลินอะแบบเหมาะกับสายรักสุขภาพแบบมิ้นเลยอะเดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำพาทัวร์ห้องแล้วให้ดูว่าหนูเนี่ยทำอะไรวันๆนึงอาบน้ำเรียบร้อยค่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องขั้นตอนการจอง ASQ แล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆณปัจจุบันที่เราติดกันที่ตรงเก้าอี้ใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะเป็นเก้าอี้ให้เรานั่งเรียงกันแล้วเขาก็จะมาตรวจเอกสารว่าเอกสารครบถ้วนไหมเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินออกมารับกระเป๋าตามปกติเข็นกระเป๋าออกมาที่หน้าประตูตามปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือจะมีคนมารับด้วยชุดคลุมแบบเต็มตัวนะคะแล้วก็เอาเราขึ้นรถค่ะฝั่งสเตทควอรันทีนมินไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงเพราะมินไม่ได้เข้า State Quarantine นะคะมินเข้า Alternative State Quarantine หรือว่า ASQ มันมีเว็บไซต์ให้ดูเยอะมากนะคะพิมพ์แค่ว่า ASQ Bangkok เขาก็จะมีโรงแรมเป็นลิสต์มากมายเลือกฟิลเตอร์ได้ว่าแบบมีงบเท่าไหร่ต้องการบัลคอนี่ไหมอยากได้อุปกรณ์กีฬาหรือเปล่าค่าใช้จ่ายจะรวมอาหาร3มื้อแล้วเป็น full board รวมค่าตรวจโควิดแล้วก็รวมรถรับส่งจากสนามบินมาที่พักอย่างมินเนี่ยก็เลือก Movenpick BDMS Wellness นะคะเพราะว่ามีระเบียง ก่อนเราจะกลับมาเราจะต้องเช็คก่อนเพราะว่ามันจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์หรือทุก2 สัปดาห์นะเขาเปลี่ยนตลอดปัจจุบันกฎก็คือเข้ามาในห้องแล้วห้ามออกจากห้องอีกเลย14 วันนี้ไม่มีการใช้ส่วนกลางอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ต้องตรวจโควิด3 รอบนะคะโดยโรงพยาบาลนะคะอย่างของโมนพิกเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพเขาก็จะมาตรวจข้างล่างนี้เลยนะคะตอนนี้สามารถสั่งอาหารจากข้างนอกมาได้จะให้ที่บ้านส่งให้ก็ได้แต่สิ่งที่เขาห้ามนะคะก็คือของสดของดิบของดองปลาร้าอะไรเงี้ยห้ามหมดเลยถ้าเกิดท้องเสียขึ้นมามันจะสับสนกับอาการโควิดไงการจอง ASQ เราสามารถอยู่กับเพื่อนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ค่ะเราอยู่กับเพื่อนร่วมทางที่เดินทางไปด้วยกันแล้วกลับมาได้ไหมไม่ได้ค่ะเราอยู่กับแฟนได้ไหมไม่ได้ค่ะเราอยู่ได้กลับเฉพาะคนในครอบครัวแล้วก็ถ้าเป็นแฟนก็คือต้องแต่งงานแล้วเท่านั้นนะคะมิ้นจะให้ดูห้องที่พักนะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องไซส์74 ตารางเมตรเนาะก็จะมีไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟให้แล้วก็มีน้ำให้เยอะมากๆเลยถ้าเราเป็นห้องที่ไซส์เล็กกว่านี้หน่อยเนี่ยเขาไม่มีอะไรมาให้เราก็สามารถจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเช่าได้นี่เป็นทีวีให้ดูแล้วเขามีสายเชื่อมให้ด้วยแต่อันนี้ค่ะแนะนำให้เอาพวกอะแดปเตอร์มาหรือไม่ก็เอา Google Chrome มาเพื่อมาต่อกับทีวีไหนๆก็อยู่นี่ยาวๆก็นั่งดูซีรีส์ไปยาวๆนะคะอันนี้คือฮันน่าเครื่องเหยียบ elliptical นะคะซึ่งอันนี้ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้ได้อุปกรณ์ยิมมานะคะอันนี้มีห้องน้ำ2 ห้องมีห้องน้ำข้างหน้าอันนึงซึ่งมีอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยคือลูกบอลนั่นเองดีใจจุงมุมออกกำลังกายของนี้ถ้าอยากทำความสะอาดเขาจะเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดมาให้ทำเองถ้าอยากจะซักผ้าก็จะเริ่มซักได้ตั้งแต่ผลตรวจโควิดครั้งที่2ออกมาว่าเป็นnegative นะคะก็จะส่งผ้าซักได้ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างหากนะนี่ที่นอนค่ะฟิงแล้วก็อันนี้เป็นที่ปรับความนุ่มของเตียงเฟี้ยวมากเลยเพิ่งเคยเห็นนะมินไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้เตียงสบายมากเตียงสบายมากๆมีกระสุนเล่นอยู่ในมือเขียวขจีมากเลยมีสระน้ำด้วยค่ะไหนดูสิยังไม่เห็นยังไม่ดูอ๋อนี่ไงท่าออกกำลังค่ะเพื่อเราฟิตค่ะโอ้สวัสดีค่ะถ้าพยาบาลจากโรงพยาบาลกรุงเทพ อ๋อสวัสดีค่ะเหมือนมีคนมาเยี่ยมเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นที่วัดไข้นะคะ ให้คุณผู้หญิงวัดไข้ด้วยตัวเอง โอเค วันละ ค่ะ 2 รอบช่วงเช้าประมาณ8 ถึง 10 โมงพยาบาลจะโทรถามรอบเย็นก็จะประมาณ5 โมง ขอบคุณมากค่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็เวลา11 โมงนิดๆแล้ว
กำลังจะไปตรวจโควิดรอบที่1ค่ะก็เมื่อกี้โทรไปคุยกับรีเซพชันบอกว่าให้เดินออกมาจากห้องเลี้ยวขวาเดินตรงไปผ่านลิฟต์ตัวแรกลงไปชั้น L ผ่านลิฟต์ตัวแรกสวัสดีค่ะ ลึกนิดนึงนะคะในลำคอเนาะ คอเหรอคะ ใช่ค่ะถ้าต่างก็เป็นเสียงอ้านะคะ อ้า นิดนึงค่ะค่ะดูค่ะศีรษะนิ่งๆนะคะกันหายใจเลยนะคะนั่นนะคะเดี๋ยวกระชับมาหน่อยนะลึกนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งที่ตรวจก็จะมีน้ำตา1 หยด พรุ่งนี้เช้าคุณหมอจะโทรแจ้งผลตอนเช้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะใช้เวลายามบ่ายในการตรวจคลิปน้องๆ เป็น FQ ที่เหมือนจะได้พักแต่อาจจะไม่ได้พักเลยก็ได้ ตอนนี้กำลังจะเข้าโปรแกรม Zoom เพื่อออกกำลังนะคะ เพราะว่าของที่ Movenpick BDMS Wellness เนี่ยเขามีโปรแกรมการออกกำลังแบบมีเทรนเนอร์มาให้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนคุณมิ้นออกกำลังกายแบบเบาๆดู มินชอบหนักๆค่ะ แล้วค่ะ อีก7 วันค่ะ จะมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอีกเซตหนึ่งไว้ให้ แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเองเนาะเดี๋ยวค่ะ พยาบาลโทรมาถามอุณหภูมิด้วยนะคะ 35.8 เรียบร้อยค่ะเฮดส่งอย่างหนึ่งมาให้หมิงค่ะ1 2 3ยังไม่ได้แกะเลยรอรักเธอรอไว้ใจรักเธอรอยิ่งเสียใจปกตินะคะมินก็จะออกกำลังตาม YouTube ค่ะ ก็จะเข้า YouTube ของคนที่ชื่อว่า Pamela Reeve ค่ะ แล้วก็จะเล่นโยคะค่ะ Lulu Lemon ก็เป็น Cassandra เมนก็จะเป็นอาโลที่ชอบ นี่นะคะการหายใจด้วยนะคะ น้ำตา1 หยดตลอด วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะกำลังจะออกจากห้องนี้ค่ะ ถ้าถามว่า14 วันนี้เป็นยังไง บอกตรงว่าช่วงแรกๆอะกังวลมาก รู้สึกว่าเราจะอยู่ได้ยังไงในห้องไม่ได้ออกไปไหนเลยตั้ง2 อาทิตย์ แต่พอผ่านวันไปแล้วมันก็เริ่มปรับตัวได้ กลายเป็นว่าถือว่าเป็น2 อาทิตย์ที่มีประสิทธิภาพมากในการทำงานค่ะ ทำงานประชุมงานทุกวันได้ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็อาหารที่ทางโรงแรมจัดให้ก็คือสุขภาพดีมากสำหรับใครที่ต้องมาควอรันทีนะคะก็จริงๆแนะนำที่นี่เนาะของ Movenpick BDMS Wellness ค่ะเพราะว่าอาหารอร่อย บริการดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือมีระเบียงค่ะทุกคนมินรู้สึกว่ามินจะไม่สามารถรอดไปได้ถ้าไม่มีระเบียงตรงระเบียงมองออกไปก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆมีกระรอกวิ่งผ่านมีนกเดินเป็นเหมือนป่ากลางเมืองเลยค่ะก็ชอบมากๆนะเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาเช็คเอาท์นะคะประมาณ 11 โมงมิ้นขอออกไปแล้วค่ะคืนมิ้นกลับสู่คุณแม่
ย